มีการบันทึกภาพร่วมกับครูเพลงตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับขอบพระคุณแทนอาจารย์สุริตั้งสิริด้วยครับความสนุกสนานเริ่มขึ้นแล้วนะอย่าป๋าไปไหนเด้อล่าเริงบันเทิงใจคือกำไรของชีวิตหากวันไหนงุนหงิดก็คือชีวิตที่ขาดทุนเติมเต็มกำไรชีวิตโดยวันนี้อ้าวพ่อช่างขอมือหน่อยเด้อชุบมือโอ้ฮักกันแพงกันเด้อผมรุ่นยุคอาจารย์เฉลิมนาคีรักเป็นผู้บริการนะศิลปินแห่งชาติศาสตราจารย์เฉลิมนาคีรักเป็นคนจังหวัดอุบลบ้านเดียวกันยุคผมก็มีชาติก่อนติดๆนะแล้วก็เฉลิมชัยโกสิทธิพัฒน์โชคชัยตักโพปัญญาวิจิตรธนสารเขาเป็นศิลปินแห่งชาตินี้ผมควรจะเป็นศิลปินชาติหน้า วันนี้จะฟังเสียงท่านอัยการให้ได้ต้องมาร้องเพลงอย่างน้อย2 เพลงเตรียมเพลงไว้นะผมรู้ว่าท่านต้องร้องเพลงเพราะแน่นอนอีกสักครู่พบกับศิลปินจากสปป.ลาวมาจากเวียงจันทร์นะเขาก็เรียกไอ้เสี่ยวกินแต่ข้าวเหนียวมาจิ้มกับปลาร้าชื่อสัตว์หาเลี้ยงจีวาก็ยังถูกตาหน้าเป็นคนเกียจค้านนาแล้งนาล่มจมอ่านเจ้าหัวกระบาลนะที่ไหนทำกินแบบไหนแบบนี้มวนเด้ออ้าวมาไล่มาแล้วมาเอาพอช่างขอเสียงเลยเลยโอ้น่ารักครับน่ารักมอบให้กับศิลปินนะฮะยังมีอีกด้านหลังนะเดินไม่ถึงเดี๋ยวรับแทนเอามาต้องรับด้วยตนเองนะฮะโอ้ยใจดีมากยิ้มก็สวยด้วยนะผู้มอบรางวัลเอาคุณท็อปด้วยฮะคุณท็อปคุณท็อปยังมีมาไม่ขาดสายนะฮะโอ้ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากโอ้ขอบพระคุณครับเอาประตูแรกมอบให้พิธีกรด้วยนะชมรมอาเจนซีเจ้าเก่ามีเมียพี่ก็จะป๋ามีเมียแล้วพี่ก็จะป๋าแล้วมีภรรยาพี่ก็จะทิ้งจริงๆนะแม่หนูสิตาสวดเป็นอย่างมาบ่ไหวดวนท่านอัยการทำหน่อยโอ้โหลำสวยด้วยนะโอ้โหนัดเดทก็นัดเดทมาเจออัยการแล้วก็อัยการประยุทธ์นัดเดทชิดซ้ายนะวันนี้เรามีคนรอบคอบอยู่1 คนตากล้องคนกลางนะข้ามถนนรถจะไม่กล้าชนเพราะชุดแกเหมือนทางม้าลายและนี่คือมหาบัณฑิตผู้ที่จะเป็นด็อกเตอร์ในอนาคตข้างหน้ายังมีอะไรไม่ขาดสายครับจากท่านผู้มีเกียรติมาในชุดเสื้อลายบักฮอตนะฮะลุงฟอหล่อเฟี้ยวแล้วก็น้องๆทีมงานเตรียมยาดมให้ผมด้วยเพราะปีหน้าก็จะ70แล้วรับอีกอาจจะการเล่นกับติดขัดเล็กน้อยเพราะว่าเลือกจากรับรางวัลด้วยนะวันนี้มีสโลแกนของอาจารย์คำพันธ์ว่าเพลงพลาวดาวพลูแล้วก็ดูกันเพลิน